ช่วงภาษาอีสานบรรลคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่าโดนหมายถึงนานนั่นเองยกตัวอย่างเช่นเชิญพี่น้องบ้านเฮารับชมกันเลยครับอันผู้สาวครับไอ้ขอถามมันนึงคิวบาทได้บ่ได้ค่ะอีหลามไม่เห็นงานอยู่นี่โดนไปครับน้องคนนี้เป็นคนกรุงเทพเพิ่งย้ายมาทำงานที่ภาคอีสานยังฟังภาษาอีสานบ่ค่อยรู้เรื่องเลยตอบไปตามความเข้าใจของเจ้าของทั้งเขินทั้งอายแล้วก็ทั้งตอบแม่พี่ทำอะไรก็ไม่รู้จะให้หนูตอบจริงเหรอคะหนูเป็นผู้หญิงหนูก็อายนะ เอ้าเราจะไอหาสแต็กยังครับภาษาถามมาอยู่นี่โดนไปเสือมันเป็นตาไอมองไดไอถามเนี่ยมันเป็นตาไอมองไดวะพี่อย่าไปบอกใครนะถ้าหนูบอกพี่แล้วนะหนูอายอย่าไปบอกใครตอบก็ตอบมาทำไมไอ้ไม่บอกผู้ใดหรอกมาอยู่นี่โดนบ่โดนตอบมาซ้ำนี่ไม่อยากจักเม็ดเลยตอบเลยได้ค่ะรู้2 คนนะพี่ตั้งแต่หนูมาอยู่ที่นี่น่ะหนูยังไม่โดนหรอกค่ะแต่ถ้าหนูโดนจริงๆแล้วก็โดนบ่อยมากนะสมัยหนูอยู่กรุงเทพว้ายมาสร้างวางสี่ไว้ยี่นั่งนี่นะเบิ่งแล้วหักเบิ่งแล้วมักอย่าลืมกดซับสไครต์หัวขิงไข่ใบบักกูดซอยในเด้อครับเพื่อบ่เป็นการพลาดชิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำในเด้อครับพี่น้อง